อะไรนะขึ้นตรงไหนน้ำหาย ไอ้ที่เที่ยวแน่เลยตีเที่ยวแน่ดูดิคือน้ำหาย โค้งใหญ่ไอ้พีท น้ำหาย เอาลุงนะลงไปอ่ะน้ำไม่ไหลโขดหินนะลูกกระโดดให้ไกลฮะตรงนั้นเขามั่นใจตรงนี้เขาไม่มั่นใจอ้าวไปหนูไปหนูโน่นเลยไม่ถึงดินลึกเขาบอกลึกมากเลยลูก